บนโซเชียลแชร์ว่านอกจากต้องระวังเห็บกัดสุนัขแล้วยังต้องระวังสุนัขกินเห็บเข้าไปเองด้วยเพราะเสี่ยงติดเชื้อโรคอันตรายจากเห็บได้เหมือนกันชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับคณบดีคณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสุนัขกินเห็บเสี่ยงติดเชื้อโรคอันตรายจริงไหมครับจริงครับก็มีโรคชนิดหนึ่งที่นำโดยเห็บซึ่งเกิดจากการกินนะครับไม่ได้เกิดจากการกัดของเห็บเชื้อตัวนี้มีชื่อว่าเชื้อเฮปาโตซูลเคนีสคือพยาธิในเม็ดเลือดชนิดหนึ่งเป็นพยาธิโปรโตซัวเป็นเชื้อประเภทหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของพวกโรคไข้เห็บโรคนี้ไม่ได้เกิดจากเห็บกัดอย่างเดียวหรอครับจริงๆแล้วเรามี2ประเภทนะครับก็คือพยาธิในเม็ดเลือดที่เกิดจากเห็บกัดก็จะประกอบไปด้วยเชื้อ2ชนิดหนึ่งที่เราพบมากคือเชื้อลิเคเซียที่เขาเรียกว่าเอริเคเคนีสอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นบาบิเซีย2โรคนี้เนี่ยเจ้าของอาจจะสังเกตเห็นได้เองจากการที่มีไข้สูงสัตว์มีอาการซีดแล้วก็มีเห็บส่วนชนิดที่3คือเป็นโรคไข้เห็บชนิดเฮปาโตซูลซึ่งอันนี้เกิดจากการที่สุนัขกินเห็บเข้าไปนอกจากสุนัขครับแมวก็เกิดได้นะครับแค่สุนัขกินเห็บก็ติดเชื้อได้เลยเหรอครับใช่ครับเพราะว่าเชื้อนี้จะอยู่ในตัวเห็บพฤติกรรมของสัตว์ที่ชอบเลียแล้วก็ชอบแทะตัวเองนะครับก็มีโอกาสที่ได้รับเห็บเข้าไปแล้วเมื่อเห็บที่มีเชื้อถูกกินเข้าไปก็มีโอกาสที่จะติดเข้าไปในตัวสัตว์แต่ไม่ได้หมายความว่าเห็บทุกตัวจะมีเชื้อนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็บมีเชื้อชนิดนี้อยู่สัตว์ก็มีโอกาสติดเชื้อชนิดนี้เข้าไปครับแล้วเชื้อนี้ไม่ถูกย่อยในตัวสุนัขไปด้วยเหรอครับตัวนี้จะไม่ถูกย่อยในกระเพาะเชื้อนี้อยู่ในทางเดินอาหารของเห็บที่เวลากินเข้าไปแล้วมันก็อยู่ในทางเดินอาหารของสุนัขเลือดจะถูกย่อยและตัวเชื้อเองก็จะเข้าสู่ตัวสัตว์เวลาที่เชื้อเปลี่ยนสภาพจากในเห็บมาสู่ในตัวสุนัขมันก็รอเวลาเข้าสู่กระแสเลือดเชื้อจริงต้องเข้าเม็ดเลือดขาวอย่างเดียวครับสุนัขที่ติดเชื้อแล้วอาการจะเป็นยังไงครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสัตว์จะไม่แสดงอาการถ้าไม่มีเยอะจริงๆแล้วก็สัตว์ไม่อยู่ในสภาพที่ภูมิกันมีปัญหาเพราะนั้นจะสังเกตได้ยากนะครับว่าสุนัขเราเนี่ยติดเชื้อชนิดนี้หรือยังถ้าอย่างนั้นเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสุนัขติดเชื้อเข้าไปแล้วมีอย่างเดียวคือต้องตรวจเลือดเพราะว่าเราที่เราตรวจร่างกายตรวจค่าเลือดเนี่ยเราก็จะพบเชื้อพวกนี้อยู่ในเม็ดเลือดขาวซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันว่าสุนัขเราติดเชื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็คงต้องเริ่มเข้ากระบวนการรักษาแล้วจะรักษายังไงดีครับค่อนข้างยากในหลักการแล้วเนี่ยเป็นเชื้อในกลุ่มที่รักษาไม่หายขาดก็รักษาตามอาการต้องติดตามผลก็คืออาจจะต้องมาเจาะเลือดทุก6เดือนทุก1ปีแล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพร่างกายสัตว์เป็นประจำให้การดูแลมากกว่าปกติหน่อยเพราะว่าสัตว์พวกนี้ต้องได้รับการดูแลใกล้ชิดคือสัตว์ยิ่งสมบูรณ์มากที่เท่าไหร่จะไม่มีอาการเลยโรคนี้จะเป็นโรคที่อยู่กับสุนัขค่อนข้างนานแล้วก็มักจะเกิดอาการช่วงท้ายๆอายุของเขาเองเพราะว่าเวลาที่เชื้อเพิ่มจำนวนมากอยู่ในไขกระดูกแล้วก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสภาพโลหิตจางตามมาได้ในภายหลังแล้วก็มีอาการข้างเคียงเวลาที่สุนัขติดไปแล้วเนี่ยก็จะมีพวกที่มันเกิดเขาเรียกว่าลัมบ้าพาราลิซิสหรือว่าพาดขาหลังแล้วก็จะทำให้ภูมิกันเนี่ยบกพร่องถ้าไม่รู้แล้วก็ไม่รักษาเลยเนี่ยสุนัขก็จะค่อยๆผอมซีดลงแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ครับดังนั้นการระวังไม่ให้สุนัขติดเชื้อจึงสำคัญวิธีที่ง่ายสุดที่เราแนะนำหลายโรคแล้วเกี่ยวกับโรคเชื้อที่นำไปเห็บก็คืออย่าให้มีเห็บตัวนั้นเองถ้าสุนัขเรายังมีเห็บอยู่ในบ้านนะครับแล้วเราก็พบเห็บเป็นประจำอยู่ในสุนัขเนี่ยให้ระลึกถึงว่ามันมี 2-3 โรคที่มีโอกาสเกิดขึ้นในสุนัขของเราก็ควรจะพาสุนัขไปตรวจเลือดในอย่างน้อยปีละ1 หรือ 2 ครั้งนะครับเพื่อกันความเสี่ยงแต่สรุปแล้วที่แชร์เตือนเรื่องสุนัขกินเห็บเสี่ยงติดเชื้อโรคอันตรายนี่เป็นยังไงครับจริงครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งทางการทำให้เกิดการแพร่กระจายตัวของโรคไข้เห็บที่เรียก Hepatozoonosis หรือพยาธิในเม็ดเลือดครับที่นำโดยเห็บจากการที่สุนัขกินเห็บเข้าไปหากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยความรักเอาใจใส่ก็จะช่วยให้มันมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยเหมือนกันนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรในโซเชียลเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์